สยามทุกทิศทั่วไทยทุกเพลงคือคุณเป็นเรื่องสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยค้าน MRT ถอดเก้าอี้ในรถไฟฟ้าชี้เอาเปรียบผู้บริโภคข่าวแรกวันนี้นะฮะเป็นเรื่องของเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมานี่แหละฮะก็ทางสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเขาก็ออกแถลงการณ์นะครับเรื่องคัดค้าน MRT ถอดเก้าอี้โดยสารในขบวนรถไฟฟ้าว่าเอาเปรียบผู้บริโภคนะจ๊ะโดยระบุว่าตามที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับเขาเห็นชอบให้บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM ผู้ได้รับสัมปทานโดยรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลสายสีน้ำเงินดำเนินการถอดเก้าอี้โดยสารบริเวณช่วงกลางของแต่ละตู้โดยสารออกหมดตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาฮะเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างในขบวนรถไฟฟ้านะครับให้รองรับผู้โดยสารเข้ามายืนในตู้ขบวนให้มันมากขึ้นโดยอ้างว่าจะช่วยลดปัญหาผู้โดยสารล้นสถานีแล้วก็ตกค้างในเวลาเร่งด่วนนั่นเองนะครับใช่แล้วค่ะแต่ว่าทางสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะก็ได้มีการคัดค้านการกระทำดังกล่าวเพราะถือว่าเป็นการใช้ข้ออ้างเพื่อแสวงหาผลกำไรบนพื้นฐานของการเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างชัดแจ้งค่ะซึ่งการที่เกิดปัญหาผู้โดยสารล้นสถานีและตกค้างในเวลาเร่งด่วนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่เป็นความบกพร่องของทางรฟม.และ BEM ที่ไม่ยอมที่จะเร่งลงทุนเพื่อจัดหาขบวนรถไฟฟ้าเข้ามาให้บริการเพียงพอกับความต้องการของผู้โดยสารทั้งหากเหมือนที่เบนบอกเลยมาผมคิดดีแต่ว่ากลับรวมหัวกันผลักภาระมาให้ผู้โดยสารแทนค่ะแรงโดยถ้าทำแบบนี้นะ BEM จะมีรายได้เพิ่มขึ้นบนความทุกข์ยากของผู้โดยสารโดยเฉพาะเด็กคนชราคนป่วยและสตรีมีครรภ์เห็นไหมในขณะที่รถไฟฟ้าในต่างประเทศที่เขาเจริญกันแล้วนะคะอย่างเช่นพวกญี่ปุ่นอเมริกาเกาหลีใต้อังกฤษสิงคโปร์ไม่เคยมีประเทศใดที่เขาจะเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนเพื่อเอาเปรียบผู้บริโภคได้ขนาดนี้เลยใช่ครับผมก็การที่ทางรฟม.เนี่ยเขาอนุญาตให้ BEM ดำเนินการได้แบบนี้นะฮะถือว่าเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญประจำปีพุทธศักราช 2560 นะครับมาตรา 25 มาตรา 46 มาตรา 61 ประกอบกับพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี 2522 นะครับและที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยชัดแจ้งทางสมาคมเนี่ยก็เลยขอเรียกร้องให้รฟม.แล้วก็ BM นั้นดำเนินการใส่เก้าอี้กลับไปซะนะฮะผู้โดยสารช่วงกลางของแต่ละตู้เนี่ยกลับไปติดให้เหมือนเดิมซะนะฮะแล้วก็อย่างเร่งด่วนด้วยนะฮะพร้อมกับจะมีการเร่งจัดซื้อจัดหาขบวนรถมาเพิ่มเติมให้เพียงพอกับปริมาณผู้โดยสารในช่วงเวลาเร่งด่วนอีกด้วยและถ้าคำร้องนี้ไม่เป็นผลเนี่ยทางสมาคมจำเป็นที่จะร่วมมือกับผู้บริโภคนำคดีนี้ขึ้นสู่ศาลเพื่อหาข้อยุติแล้วก็ค่าสินใหม่ทดแทนยังไงโหดดีที่ผู้โดยสารเนี่ยต้องสูญเสียที่นั่งในขบวนรถไฟฟ้าไปกลับคืนมาอย่างแน่นอนแล้วค่าสินใหม่ทดแทนใครจะได้ใครคิดอยู่เหมือนกันหารเท่าไหร่กี่หัวเหรอจะบอกว่าสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญได้เหรอมันก็ไม่ใช่อีกคนเสียหายคือประชาชนนะยากจังเลยฉันไม่รู้ซึ่งเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM ก็ได้มีการประกาศเลยนะทาง Facebook MRT Bangkok Metro ระบุว่าทาง BEM ได้เพิ่มพื้นที่ว่างในขบวนรถไฟฟ้าสายเฉลิมรัชมงคลโดยถอดเก้าอี้นั่งผู้โดยสารออกเฉพาะที่นั่งแถวกลางเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางได้มากขึ้นทั้งนี้จะเริ่มทดลองให้บริการขบวนแรกตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นต้นไปผ่านมาแล้วและขอความร่วมมือผู้โดยสารช่วยขยับนิดชิดในให้ผู้โดยสารท่านอื่นสามารถเดินทางไปด้วยกันมันลดราคาหรือเปล่าถามหน่อยสิว่ามันยัดเข้าไปได้มากกว่าเดิมแล้วราคามันถูกลงเหรอผู้คำจาน่ารักขยับนิดชิดในนะฮะแต่ก็ยังมีผู้ที่เข้าไปแสดงความเห็นใน Facebook กันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยโดยคนที่เห็นด้วยเนี่ยเขามองว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากผู้โดยสารที่ไม่ยอมเดินเข้าไปข้างในขบวนรถแต่ผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มองว่าทาง BEM เนี่ยควรจะหาทางแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นมากกว่ามั้งไม่ใช่แบบว่าคนเยอะทำไงถอดเก้าอี้ออกขยับกันไปสิแล้วก็ขยับนิดชิดในถอดออกก็ขยับนิดชิดในบิดอัดกันเข้าไปโทษนะฮะไม่ใช่ปลากระป๋องนะเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อขอบคุณที่มาก่อนแล้วกันนะฮะmatichon.co.th นะครับผมด้น
สยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ